ยินดีต้อนรับเข้าสู่พอดแคสต์ Well Lived Wisdom สุขภาพดีด้วยปัญญา เพราะเราเชื่อว่าสุขภาพกายและใจที่ดีสร้างได้ด้วยตัวเราเอง ช่วงนี้เรามักจะเห็นข่าวคนเป็นสโตรกกันแบบไม่ทันตั้งตัว มันคือภัยเงียบที่หลายคนมักมองข้าม เพราะมีความเชื่อผิดๆคิดว่าเป็นโรคที่เกิดขึ้นเอง เลยไม่ระมัดระวังในการใช้ชีวิต ใช่เลยครับ ว่าแต่จริงๆแล้วสโตรกคืออะไร มีอาการอย่างไรบ้างครับ สโตรกคือสภาวะที่สมองมีเส้นเลือดตีบหรือแตกส่งผลให้เกิดการติดขัดทำให้สมองขาดเลือดไปเลี้ยงทำให้สูญเสียการทำงานอย่างฉับพลัน ถ้าเราสังเกตหน้าคนที่เป็นจะเริ่มเบี้ยวไปข้างหนึ่งแขนขาเริ่มอ่อนแรงข้างใดข้างหนึ่งการพูดเริ่มพูดไม่ชัดหากพบอาการใดอาการหนึ่งแบบหาสาเหตุไม่ได้ให้รีบนำส่งแพทย์ทันทีจะช่วยกู้คืนได้ทันค่ะแต่ถ้าหากปล่อยไว้นานจะเป็นอัมพฤกษ์หรืออัมพาตจนถึงขั้นเสียชีวิตได้เลยค่ะน่ากลัวนะครับ จากประสบการณ์ที่เห็นญาติและคนรอบข้างเป็น เท่าที่สังเกตพวกเขาจะไม่ชอบกินน้ำน้อยมาก ที่ชอบกินคือน้ำสีน้ำหวานที่ใส่น้ำตาล พวกกาแฟเย็นชาเย็นนี่ของชอบเขาเลย แถมชอบกินขนมหวาน ผลไม้หวาน และมีปัญหาขับถ่ายด้วยครับ จะสังเกตได้ว่าส่วนมากมาจากอาหารและพฤติกรรมการใช้ชีวิตค่ะ ร่างกายมีการกระทบร้อนเกินหรือเย็นเกิน เลยทำให้ลมติดขัด พาให้ระบบเลือดลมมีปัญหา และอาจพาไปถึงป่วยเป็นสโตรกได้ค่ะ จุดสังเกตอีกจุดคือมีสัญญาณการติดขัดที่คอและบ่า มีอาการคอแข็ง บ่าแข็ง แล้วเราจะมีวิธีป้องกันบ้างไหมครับ มีค่ะ เพียงแค่ปรับเปลี่ยนพฤติกรรม หันมาดื่มน้ำให้เพียงพอ ให้ได้อย่างน้อยวันละ 6-8 แก้ว หันมากินอาหารยาสุขภาพ อาหารธรรมชาติ แนวต้ม นึ่ง เน้นไปที่ผักและเนื้อสัตว์ย่อยง่าย กินให้ครบ 5 หมู่ พยายามหลีกเลี่ยงของทอด ของมัน อาหารแปรรูป หลีกเลี่ยงของหวานและผลไม้หวานทุกรูปแบบ กินอาหารที่มีโปรไบโอติกและพรีไบโอติกบ้าง โดยเฉพาะนัตโตะและเนื้อปลา เช่น ปลาทูน่า ปลาแซลมอน น้ำมันปลา เพื่อช่วยระบบย่อยและระบบขับถ่ายค่ะ ทำไมต้องเป็นนัตโตะและเนื้อปลาด้วยครับ เพราะนัตโตะมีวิตามิน K2 ช่วยสลายริ่มเลือดอุดตัน ป้องกันคราบพลักอุดตันในหลอดเลือดของเรา และยังช่วยเสริมภูมิด้วยค่ะ ส่วนเนื้อปลาที่บอกไปมีโอเมก้า 3 เป็นไขมันดีที่ช่วยสร้างภูมิและลดการอักเสบ ช่วยระบบประสาทและการไหลเวียนของเลือดค่ะ นอกจากการปรับอาหารมีอย่างอื่นอีกไหมครับ ฝึกนิสัยขับถ่ายให้ได้ทุกวัน ถ่ายให้หมด อย่าปล่อยให้ท้องผูก เดินให้ลำไส้ขยับบ้าง อย่านั่งนอนค่ะ ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และอย่าเล่นกีฬาหรือทำงานหักโหมเกินไป ร่างกายจะเกิดภาวะเครียดสะสม หากมีอาการปวดคอ ปวดบ่า ให้ไปนวดคลายบ้าง อย่าปล่อยให้คอแข็ง บ่าแข็ง หลีกเลี่ยงการใช้ชีวิตในห้องแอร์นานๆ หันมารับแสงแดดและอากาศบริสุทธิ์บ้างค่ะ และสุดท้ายการนอนหลับพักผ่อนที่ดีก็สำคัญมากเช่นกัน ถ้าเรานอนไม่พอ ระบบภายในจะรวน ภูมิจะตกง่าย และจะพาร่างกายพังได้เลยค่ะ ขอบคุณครับ เป็นแนวทางป้องกันที่ไม่ยากเลยนะครับ ถ้าทำได้ก็ลดการเสี่ยงที่จะป่วยเป็นโรคนี้ได้ แล้วถ้าคนที่เป็นสโตรกแล้ว เราจะมีวิธีแก้ไขอย่างไรบ้างไหมครับ คนที่เป็นและอยากฟื้นตัวได้ไวควรต้องควบคุมอาหารที่บอกไว้อย่างจริงจัง ของหวานผลไม้หวานต้องงดเลยนะคะ ต้องงดน้ำตาลจริงจังเลยค่ะ หันมากินแนวสุขภาพ และเพิ่มในส่วนของอาหารที่มีวิตามิน K2 กับโอเมก้า 3 ด้วยค่ะ ทำอาหารที่มีส่วนผสมของสมุนไพรริดร้อนและน้ำมันหอมระเหย อย่างพวกขิง ข่า ตะไคร้ กระเทียม กระเพรา โหระพา พริกไทยดำ หรือจะต้มน้ำขิงจิบอุ่นๆ ทุกวันก็ยิ่งดีค่ะ เพื่อช่วยให้ระบบย่อยและระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น อาหารนี่สำคัญมากจริงๆนะครับ ผมว่าถ้าปรับจริงจังนี่จะช่วยให้ฟื้นได้เร็วขึ้นเยอะเลย ผมเห็นคนข้างบ้านที่เขาไปเดินที่สนามหญ้าด้วยครับ อันนี้ช่วยได้อย่างไรครับ การเดินบนสนามหญ้าคือการออกกำลังกายที่ดีอย่างหนึ่งเลยค่ะ ช่วยถ่ายเทประจุพลังงานลบลงพื้นดิน และรับพลังดีๆจากธรรมชาติ เป็นการปรับประจุไฟฟ้าในร่างกายให้สมดุล คนที่เป็นควรทำกายภาพทุกวันโดยผู้เชี่ยวชาญด้วยนะคะ หมั่นแช่เท้าและมือด้วยน้ำต้มใบมะขามอุ่น เพื่อกระตุ้นระบบประสาท ให้หากิ่งใบมะขามมาต้มให้เดือด แล้วรอให้อุ่นนำมาแช่เท้าทุกวันสัก 15-20 นาที หรือจะใช้เกลือทะเลแทนได้เช่นกันค่ะ ถ้าหาโอกาสไปอบตัวด้วยสมุนไพร หรือทำซาวน่าสักอาทิตย์ละ 3 ครั้งก็จะยิ่งดีค่ะ เป็นแนวทางธรรมชาติบำบัดมากครับ มีอะไรที่ช่วยได้อีกไหมครับ
อีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญไม่แพ้กันคือความอดทน เชื่อว่าตัวเองจะต้องกลับมาหาย และให้กำลังใจตัวเองทุกวันด้วยคำพูดดีๆ อย่างฉันทำได้ ฉันแข็งแรง ขอบคุณสำหรับคำแนะนำดีๆครับ ผมจะเอาไปปรับใช้และบอกต่อคนอื่นด้วย ผมไม่อยากเป็นโรคยอดฮิตแบบคนอื่น ถ้ารู้ตัวไวและปรับตัวก็ห่างไกลจากสโตรกได้ ขอบคุณผู้ฟังทุกท่านที่เข้ามาฟังช่อง Well Live Wisdom แล้วพบกันใหม่ในพอดแคสต์ EP ต่อไปนะคะ ฝากกดไลค์และ Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราได้ทำช่องต่อไป ขอให้ทุกท่านสุขภาพดี อย่าลืมบอกรักตัวเองทุกวันด้วยคำพูดดีๆกันด้วยนะคะ ฉันแข็งแรง ฉันสุขภาพดี